วัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะแล้วก็เด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้นะคะพบกับครูปอนอีกแล้วนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูปอนนะคะก็ยังมีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะเด็กๆคะอยู่ที่บ้านเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมเอ่ยสบายดีใช่ไหมคะครูปอนก็สบายดีเหมือนกันนะคะเด็กๆเราใกล้จะได้เจอกันแล้วนะคะเด็กๆคะเด็กๆคะแต่ก่อนอื่นเลยวันนี้ครูปอนนะคะมีกิจกรรมดีๆมาฝากก็คือกิจกรรมอะไรนะกิจกรรมเคลื่อนไหวตามสัญญาณนั่นเองค่ะเด็กๆคะพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับครูปอนหรือยังเอ่ยถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะค่ะเด็กๆกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะครูปอนนะคะจะให้เด็กๆนะคะฟังสัญญาณจากเครื่องเคาะจังหวะตัวนี้นะคะว่าครูปอนจะเคาะจังหวะแบบไหนนะแล้วจะพาทำอะไรเด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆลุกขึ้นยืนเลยค่ะ Are you ready? Yes I am. Are you ready? Yes I am. เดี๋ยวครูปอนนะคะจะเคาะจังหวะให้เด็กๆฟังเสียงสัญญาณนะคะถ้าครูปอนเคาะจังหวะ3ครั้งให้เด็กๆกระโดดอยู่กับที่3ครั้งนะคะเดี๋ยวครูปอนทำตัวอย่างให้ดูทำได้ไหมเอ่ยทำพร้อมครูปอนเลยนะคะเดี๋ยวครูปอนเคาะเลยนะคะเยี่ยมมากเลยค่ะและถ้าครูปอนเคาะจังหวะเสียงช้าๆแบบนี้ให้เด็กๆย้ำเท้าอยู่กับที่นะคะพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วฟังดีๆนะคะถ้าครูปอนเคาะ2ครั้งให้เด็กๆหยุดนะคะทำได้ไหมเอ่ยทำได้ใช่ไหมคะและต่อมาถ้าครูปอนเคาะรัวๆให้เด็กๆวิ่งอยู่กับที่นะคะถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมเลยเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวครูปอนทวนให้ฟังอีกรอบนึงนะคะถ้าครูปอนเคาะ3ครั้งให้เด็กๆทำยังไงคะกระโดดอยู่กับที่3ครั้งนะคะแล้วถ้าครูปอนเคาะ2ครั้งเด็กๆต้องทำยังไงหยุดนิ่งใช่ไหมคะและต่อมาถ้าครูปอนเคาะเด็กๆทำยังไงคะย้ำเท้านะคะย้ำเท้าอยู่กับที่แบบนี้ถ้าครูปอนเคาะรัวๆให้เด็กๆวิ่งอยู่กับที่แบบนี้นะคะพร้อมหรือยังเอ่ย Are you ready? Yes I am. Are you ready? Yes I am. ถ้าพร้อมแล้วฟังดีๆนะคะเก่งมากๆเลยค่ะไปต่อเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเรามาฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยสำหรับวันนี้นะคะครูปองก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย